บทที่34พระละกุฎกะภัทยเถระภิกษุสาวกผู้เลิศด้านมีเสียงไพเราะตั้งความปรารถนาสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตระครั้งสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตระพระองค์นั้นพระเถระนี้เกิดในตระกูลมีทรัพย์มากในพระนครหังสวดีวันหนึ่งเขาไปพระวิหารฟังธรรมและได้เห็นพระพุทธเจ้าทรงสถาปนาภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะแห่งภิกษุสาวกผู้มีเสียงไพเราะเขาเกิดความเลื่อมใสคิดว่าอัศจรรย์หนอต่อไปในอนาคตเราพึงได้เป็นยอดแห่งเหล่าภิกษุผู้มีเสียงไพเราะในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคตเขาจึงกราบทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์มารับมหาทานตลอด7 วันวันที่7ก็ได้กราบทูลความปรารถนานั้นซึ่งพระศาสดาทรงพยากรณ์ว่าจักสำเร็จในสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะพระลกุณฑกะภัทยเถระเล่าไว้ในภายหลังบรรลุพระอรหันต์แล้วว่าครั้งนั้นเราเป็นบุตรเศรษฐีมีทรัพย์มากในพระนครหังสวดีเที่ยวเดินพักผ่อนอยู่ได้ไปถึงสังฆารามคราวนั้นพระผู้ส่องโลกได้โชติช่วงพระองค์นั้นทรงแสดงพระธรรมเทศนาได้ตรัสสรรเสริญพระสาวกผู้ประเสริฐกว่าภิกษุทั้งหลายที่มีเสียงไพเราะเราได้สดับพระธรรมเทศนานั้นแล้วก็ชอบใจจึงได้ทำสักการะแก่พระองค์ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระศาสดาแล้วปรารถนาฐานันดรนั้นครั้งนั้นพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้นำชั้นพิเศษได้ตรัสพยากรณ์ในท่ามกลางสงฆ์ว่าในอนาคตการท่านจะได้ฐานันดรนี้สมดังมโนรสในกัปที่แสนจากภัทรกัปนี้จะมีพระศาสดามีพระนามว่าโคตมะบุตรเศรษฐีผู้นี้จะได้เป็นธรรมทายาทมีชื่อว่าภัททิยะเพราะกรรมที่ได้ทำไว้ดีนั้นและเพราะการตั้งความจำนงไว้เราละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เกิดเป็นนกดูว่าวสมัยพระพุทธเจ้าพุทธะในกัปที่92จากภัทรกัปนี้เป็นการของพระพุทธเจ้าพุทธะอรรถกถาบางแห่งว่าปุตสะพระเถระเกิดเป็นนกดูว่าวขาวอาศัยอยู่ที่ต้นมะม่วงใกล้กับพระคันธกุฎีวันหนึ่งนกเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จพระพุทธดำเนินไปบิณฑบาตนกเลื่อมใสส่งเสียงร้องรับเสด็จด้วยเสียงอันไพเราะแล้วบินไปสวนหลวงคาบผลมะม่วงสุกมีเปลือกเหมือนทองคำมาถวายพระพุทธเจ้าทรงมีพระกรุณาทรงรับบาตรมาจากมือของภิกษุผู้อุปถากนกถวายผลมะม่วงลงในบาตรแล้วประนมปีกส่งเสียงร้องไพเราะสนอหูน่าฟังน่ายินดีเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าถวายแล้วนกก็บินกลับรังขณะนั้นมีนกเหยี่ยวใจชั่วบินลงมาโฉบนกดูว่าวขาวผู้มีจิตเบิกบานไปฆ่านกตายแล้วก็เกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะกรรมดีนำพาสมัยพระพุทธเจ้าวิปัสสีก็เกิดเป็นนกดูว่าวอีกฝ่ายอรรถกถาไม่ได้เล่าสมัยพระพุทธเจ้าพุทธะหรือปุตสะแต่เล่าข้ามสมัยของพระพุทธเจ้าวิปัสสีเลยว่าครั้งพระพุทธเจ้าวิปัสสีพระเถระนี้เกิดเป็นนกดูว่าวมีขนปีกสวยงามอาศัยอยู่ในเขตเขมมิคทายวันอรรถกถาสังยุตตนิกายว่านกชื่อจิตตปัตต์วันหนึ่งนกบินไปยังหิมวันตประเทศใช้ปากข้ามผลมะม่วงหวานกลับมา
ระหว่างนั้นนกเห็นพระพุทธเจ้ามีภิกษุสงฆ์แวดล้อมอยู่นกคิดว่าวันอื่นๆเราพบพระพุทธเจ้าแต่เรามีตัวเปล่าวันนี้เราพบและมีผลมะม่วงสุกผลนี้อยู่เราคาบมาเพื่อให้ลูกนกของเราควรจะถวายผลนี้แด่พระองค์ส่วนลูกของเราจะไปหาผลไม้อื่นมาใหม่พระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดของนกจึงแลดูพระอโศกเถระผู้คอยอุปถากท่านน้อมบาตรถวายทรงรับบาตรแล้วนกดูว่าวถวายผลมะม่วงลงในบาตรพระศาสดาประทับนั่งเสวยนกดูว่าวมีจิตเลื่อมใสนึกถึงแต่คุณของพระพุทธเจ้าและถวายบังคมนกบินกลับไปรังของตนยับยั้งอยู่ด้วยความสุขความปีติในพระพุทธคุณตลอด7 วันนกทำกัลยาณกรรมไว้เพียงเท่านี้และด้วยกรรมนี้ต่อมาพระเถระนี้จึงส่งเสียงไพเราะเท่ากับว่าพระเถระนี้เคยเป็นนกดูว่าว2 ครั้งพบพระพุทธเจ้า2 พระองค์แต่ในอรรถกถาเถรคถาและอรรถกถาอัปทานเล่าว่าชาติที่เป็นนกดูว่าวมีปีกสวยนี้เป็นการของพระพุทธเจ้าผุดสะไม่ใช่พระพุทธเจ้าวิปัสสีนกคาบผลมะม่วงมาจากพระราชอุทยานบินกลับไปได้เห็นพระพุทธเจ้าจึงเกิดความคิดจะถวายครั้นถวายแล้วนกมีจิตเลื่อมใสยับยั้งอยู่ตลอดสัปดาห์ด้วยความสุขที่เกิดจากความปีติแต่สมัยพระพุทธเจ้าผุดสะนั้นนกตายด้วยบุญนี้จึงมีเสียงไพเราะเคยเป็นพระราชารักสนุกชอบรังแกคนแก่ถูกพระโพธิสัตว์สั่งสอนอรรถกถาเล่าว่าในอดีตการพระละกุณฑกภัททิยะเคยเกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินพาราณสีพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัตพระองค์ทรงชอบเล่นสนุกยามที่ทรงเห็นช้างแก่ม้าแก่หรือโคแก่ชราจะรับสั่งให้คนไล่ต้อนแข่งกันแม้เห็นหมู่เกวียนเก่าๆก็ทรงให้แข่งกันจนพังเห็นสตรีแก่ชราก็ให้เรียกมากระแทกเข้าที่ท้องให้ล้มลงและจับให้ลุกขึ้นบังคับให้ร้องเพลงเมื่อเห็นชายชราบังคับให้หกเขมรตีลังกาบนพื้นดินดุจนักเล่นกระโดดเป็นต้นเมื่อไม่ทรงพบสัตว์และมนุษย์ที่แก่ชราด้วยพระองค์เองก็ทรงได้สดับข่าวว่าบ้านโน้นบ้านนี้มีคนแก่ก็จะให้เรียกตัวมาบังคับให้เล่นส่งผลให้ประชาชนอายลูกหลานต่างส่งมารดาบิดาของตนไปอยู่นอกแว่นแคว้นต้องขาดการบำรุงดูแลมารดาบิดาพวกข้าราชการของพระองค์พอใจในการเล่นสนุกเหล่านั้นตายแล้วเกิดในอบาย4 พวกส่วนเทพบริษัทมีจำนวนลดลงครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชทรงไม่เห็นมีเทพบุตรมาเกิดเลยทรงคำนึงแล้วพบการกระทำของพระราชาและข้าราชการทรงประสงค์จะดัดนิสัยพระเจ้าพรหมทัตท้าวสักกะทรงแปลงเพศเป็นคนแก่มีเกวียนเก่าๆเทียมมาโคแก่2 ตัวคือนมส้มผสมน้ำ2 ใบเข้าไปในวันมีมหรสพขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตทรงช้างที่นั่งตกแต่งด้วยเครื่องประดับเสด็จเลียบพระนครท้าวสักกะทรงนุ่งผ้าเก่าขับยานตรงไปอยู่หน้าพระพักตร์พระราชาทอดพระเนตรเห็นแล้วตรัสให้นำยานนั้นมาแต่พวกข้าราชการกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพยานอยู่ที่ไหนพวกข้าพระองค์มองไม่เห็นท้าวสักกะทรงใช้อานุภาพให้พระราชาเห็นเพียงพระองค์เดียวท้าวสักกะทรงขับเกวียนขึ้นไปบนอากาศทรงทุบตุ่มเปรียงใบหนึ่งลาดรถลงบนพระเศียรพระราชา
แล้วทรงทุบใบที่สองเปลียงก็ไหลลงเปรอะเปื้อนพระราชาตลอดพระวรกายทรงอึดอัดขยะแขยงท้าวสักกะทรงขับเกวียนหายไปกลับคืนร่างเป็นท้าวสักกะมีพระหัตถ์ทรงวชิราวุธประทับยืนอยู่บนอากาศตรัสคุกคามว่าดูก่อนอธรรมิกราชคือพระราชาผู้ไม่มีธรรมผู้ชั่วช้าชรอยท่านจะไม่แก่หรือความชราไม่กล้ำกลายตัวเองหรือท่านมัวแต่เล่นเบียดเบียนคนแก่เพราะท่านนั่นแหละทำให้คนที่ตายไปล้วนเกิดในอบายพวกมนุษย์ไม่ได้บำรุงบิดามารดาหากท่านไม่หยุดการกระทำเราจะทุบศีรษะท่านด้วยจักรเพชรนี้ตั้งแต่นี้ไปท่านอย่าได้ทำอย่างนี้อีกเลยตั้งแต่นั้นมาพระราชาก็ไม่ได้ทรงคิดจะทำกรรมนั้นอีกด้วยกรรมนี้เมื่อมาเป็นพระลกุณฑกะภัททิยะตัวท่านจึงเป็นที่ล้อเล่นล้อเลียนของผู้อื่นส่วนอรรถกถาสังยุตตนิกายเล่าว่าพระราชาทรงรังเกียจคนแก่ถ้าทรงพบเห็นก็จะให้คนกล้าวผมมวยให้ผูกรักแร้ให้เล่นตามที่ทรงต้องการเล่นพิเรนเหล่านั้นทำให้เกิดโกลาหลตั้งแต่แผ่นดินไปถึงเทวโลก6 ชั้นท้าวสักกะทรงต้องการจะสั่งสอนทรงขับยานพุ่งเข้าไปหาพระราชาให้พระราชาเห็นเพียงองค์เดียวเมื่อพระราชาตรัสสั่งให้คนห้ามไว้พวกมนุษย์มองหาวิ่งหาก็ไม่เห็นอะไรได้แต่ทูลถามว่าที่ไหนหรือพระองค์ที่ไหนหรือพระองค์พระราชาทรงช้างอยู่นั่นแหละเสด็จเข้าไปใต้ยานของท้าวสักกะเมื่อลูกโคอยู่ใต้แม่โคฉะนั้นท้าวสักกะจะทรงทุบตุ่มเปลียงให้แตกน้ำเปลียงลาดรถพระราชาต้องเสด็จไปสงสนานในสระโบกกรณีภายในสวนแล้วก็เปลี่ยนเครื่องทรงใหม่เสด็จเข้าไปในพระนครอีกและแล้วพระราชาก็ทอดพระเนตรเห็นชายแก่ขับยานพุ่งเข้ามาอีกตรัสร้องให้ห้ามไว้แต่ก็ไม่มีใครมองเห็นได้แต่วิ่งพร่านไปมาท้าวสักกะให้โคและยานหายไปแสดงพระองค์อยู่กลางอากาศตรัสว่าคนอันธพาลท่านคิดว่าเราเป็นพ่อค้าเปลียงหรือเราคือท้าวสักกะเทวราชเรามาเพื่อจะห้ามท่านจากความชั่วท่านอย่าได้ทำอย่างนี้อีกแล้วเสด็จไปด้วยกรรมนี้ท่านพระกุณฑกะภัททิยะจึงมีผิวพรรณทรามผู้เชิญชวนให้สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมธาตุขนาดเล็กลงพระกุณฑกะภัททิยะเถระเล่าไว้เองว่าเมื่อพระพุทธเจ้ากัสสปะและพระสาวกปรินิพพานแล้วพุทธบริษัทผู้เลื่อมใสได้ประชุมกันสร้างพระสถูปพระศาสดาไว้บูชาพวกเขาปรึกษากันว่าจะช่วยกันทำพระสถูปให้สูง7 โยชน์ประดับด้วยรัตนะ7 ประการครั้งนั้นพระเถระนี้เป็นจอมทัพอรรถกถาว่าเป็นหัวหน้าช่างของพระเจ้าแผ่นดินกาสีพระนามว่ากิกีได้พูดเชิญชวนให้ลดขนาดพระเจดีย์ของพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีประมาณเสียพูดให้สร้างเจดีย์มีความสูงลดลงพวกชนเหล่านั้นจึงช่วยกันทำเจดีย์ของพระศาสดาเหลือความสูงเพียงโยชน์เดียวประดับด้วยรัตนนานาชนิดตามถ้อยคำของท่านจอมทัพด้วยกรรมดีที่ทำไว้นั้นและด้วยการตั้งเจตจำนงไว้จอมทัพตายแล้วเกิดในสวรรค์ดาวดึงส์ส่วนอรรถกถาเล่าว่า
พวกมหาชนปรารภจะสร้างพระเจดีย์สูง7 โยชน์และกว้าง7 โยชน์พระเถระเป็นหัวหน้านายช่างกล่าวคัดค้านด้วยเหตุผลว่าท่านผู้เจริญทั้งหลายพวกเราควรจะทำให้ดูแลได้สะดวกในอนาคตด้วยมหาชนเห็นด้วยเขาก็ยังเสนอให้สร้างขนาด6 5 4 3 และ2 โยชน์เขาก็พูดคัดค้านถึงความลำบากในการดูแลพระเจดีย์คนอื่นก็เชื่อเขาที่สุดแล้วเขาเอาเชือกมาวงขนาดใหญ่กว้างด้านละ1 คาวุธสร้างลักษณะทรงกลมสูง1 โยชน์เขากระทำขนาดประมาณของพระพุทธเจ้าผู้หาประมาณมิได้ให้มีประมาณเท่านั้นด้วยกรรมนั้นในที่ที่หัวหน้าช่างเกิดแล้วเขาจะมีร่างกายต่ำกว่าคนอื่นๆชาติสุดท้ายมีรูปร่างเตี้ยมาถึงสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราพระเถระนี้เกิดในตระกูลมีทรัพย์สินมากในกรุงสาวัตถีได้ชื่อว่าพัทธิยะแต่ด้วยความมีรูปร่างเตี้ยคนจึงเรียกกันว่าลกุณฑกพัทธิยะพัทธิยะเตี้ยพัทธิยะคนแคระมีลักษณะคอสั้นท้องใหญ่ค่อมพระเถระเล่าไว้ภายหลังการบรรลุอรหัตแล้วว่าในภพสุดท้ายนี้เราเกิดในสกุลเศรษฐีอันมั่งคั่งสมบูรณ์มีทรัพย์มากมายในพระนครสาวัตถีอันประเสริฐเพราะกรรมคือการลดประมาณของพระเจดีย์ที่เราทำไว้เราจึงมีร่างกายต่ำเตี้ยหน้าเย้ยหยันอรรถกถาอปทานว่าท่านมีรูปร่างเตี้ยแต่มีสรีระสวยงามคล้ายรูปเปรียบทองคำจึงปรากฏชื่อว่าลกุณฑกพัทธิยะคัมภีร์อุปทานเขียนว่าลกุณฑกพัทธิยะส่วนคัมภีร์อื่นเขียนว่ารักุณฑกพัทธิยะในที่นี้จึงคงไว้ตามคัมภีร์นั้นๆความที่ท่านมีรูปร่างกายอย่างนั้นทำให้ภิกษุสามเณรที่เป็นปุถุชนเห็นแล้วอดที่จะเย้ยหยันกลั่นแกล้งรังแกด้วยการจับศีรษะดึงหูดึงจมูกพลางกล่าวว่าอาจารย์ไม่กระสันจะศึกบ้างหรือยังยินดีในพระศาสนาอยู่หรือมีการหยอกล้อท่านแบบต่างๆฉุดบ้างรั้งบ้างไปรอบๆในที่นั้นแม้ท่านจะอุปสมบทเป็นภิกษุแล้วคนก็ยังเข้าใจว่าท่านเป็นสามเณรวันหนึ่งท่านถวายบังคมพระพุทธเจ้าแล้วเดินไปที่ซุ้มประตูพระเชตวันภิกษุที่มาจากชนบทประมาณ30 รูปเห็นท่านแล้วพากันจับที่ชายจีวรมือศีรษะจมูกหูเขย่าตัวคิดว่าท่านเป็นสามเณรพวกท่านล้อเล่นด้วยความขนองมือเมื่อพวกท่านเข้าเฝ้าจึงตรัสถามว่าพวกเธอรู้ไหมว่าพระกุณฑกพัทธิยะผู้เป็นพระสาวกผู้แสดงธรรมได้ไพเราะอยู่ที่ไหนภิกษุเหล่านั้นทูลว่าไม่ทราบพวกข้าพระองค์ก็อยากจะเห็นจึงตรัสเฉลยว่าก็คือพระภิกษุที่พวกเธอขนองมือเล่นรูปนั้นนั่นไงออกบวชได้พระสารีบุตรช่วยสอนและลำดับการบรรลุธรรมต่อมาลกุณฑกพัทธิยะนั้นได้ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาเขาเกิดความศรัทธาออกบวชเล่าเรียนจนจบพหูสูตรมีความสามารถเป็นพระธรรมกถึกแสดงธรรมแก่คนทั้งหลายด้วยเสียงไพเราะอรรถกถาเอกนิบาต
ระบุสถานที่ฟังธรรมและเล่ารวบรัดว่าท่านเจริญวัยแล้วเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารท่านจึงไปพระวิหารฟังพระธรรมเทศนาเกิดศรัทธาออกบวชแล้วรับกรรมฐานในสำนักพระศาสดาเจริญวิปัสสนาแล้วบรรลุพระอรหันต์แต่ตัวพระเถระเองเล่าไว้ว่าเราได้เห็นพระสุคตเจ้าในเวลาเสด็จเข้าพระนครก็เกิดอัศจรรย์ใจจึงบรรพชาไม่นานก็ได้บรรลุพระอรหันต์อัตถกถาอปทานและอัตถกถาเถรคถาเล่าไว้ว่าวันหนึ่งมีงานมหรสพหญิงคณิกาคือหญิงที่ขายเรือนร่างขึ้นรถไปกับพราหมณ์คนหนึ่งนางเห็นท่านแล้วจึงหัวเราะจนเห็นฟันท่านจับเอานิมิตในกระดูกฟันของหญิงนั้นแล้วทำฌานให้เกิดขึ้นจากนั้นทำฌานให้เป็นบาทเจริญวิปัสสนาก็บรรลุเป็นพระอนาคามีนับแต่นั้นท่านก็เป็นอยู่ด้วยการพิจารณากายคตาสติทุกวันจนวันหนึ่งท่านได้รับคำแนะนำพร่ำสอนจากพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรจึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พระสารีบุตรชี้แจงให้ท่านพระละกุณฑกะภัททิยะเห็นแจ้งให้สมาทานให้อาหารให้ร่าเริงด้วยธรรมมีคาถาโดยอเนกปริยายจิตของท่านพระละกุณฑกะภัททิยะก็หลุดพ้นแล้วจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นอัตถกถาอุทานเล่าว่าท่านอุปสมบทแล้วเรียนกรรมฐานในสำนักพระศาสดาบำเพ็ญวิปัสสนาแล้วบรรลุโสดาปัตติผลหลังจากนั้นรู้ว่าตนต้องเพียรพยายามเพื่อบรรลุธรรมที่สูงขึ้นอีกจึงเข้าไปหาพระสารีบุตรและพระเถระจึงสอนเรื่องเบญจขันธ์คือขันธ์ห้ามีลักษณะอนิจจังทุกขังอนัตตาให้พิจารณาด้วยวิปัสสนาปัญญาดังนี้เป็นต้นท่านพิจารณาไปตามกระแสเทศนาก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะทั้งปวงด้วยอรหัตตมรรคทำให้แจ้งอรหัตผลแล้วในทุติยภัททิยสูตรเล่าว่าท่านพระสารีบุตรคิดว่าพระละกุณฑกะภัททิยะยังเป็นพระเสขะยังไม่เป็นพระอรหันต์จึงสอนธรรมให้ฟังอีกเป็นอันมากอัตถกถาอธิบายว่าพระละกุณฑกะภัททิยะบรรลุพระอรหันต์แล้วด้วยปฐมภัททิยสูตรแล้วยังนั่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละพระสารีบุตรไม่ทราบว่าท่านบรรลุแล้วท่านเป็นเหมือนคนมีใจกว้างเขาขอน้อยก็ให้ไปมากฉะนั้นฝ่ายพระละกุณฑกะภัททิยะมิได้คิดว่าบัดนี้เราทำกิจเสร็จแล้วจะมีประโยชน์อะไรด้วยโอวาทนี้ท่านนั่งฟังโดยเคารพฝ่ายพระละกุณฑกะภัททิยะมิได้คิดว่าบัดนี้เราทำกิจเสร็จแล้วจะมีประโยชน์อะไรด้วยโอวาทนี้ท่านนั่งฟังโดยเคารพละกุณฑกะภัททิยะเถรกถาในการต่อมาเมื่อท่านต้องการจะพยากรณ์พระอรหัตผลจึงได้กล่าว3คาถาว่าภัททิยะภิกษุอยู่ณอัมพาตการามอันเลิศใกล้ไพรสนอารามที่สมบูรณ์ด้วยต้นไม้และน้ำมีต้นมะกอกมากได้ถอนตัวตัณหาพร้อมทั้งรากขึ้นแล้วเป็นผู้เจริญด้วยคุณมีศีลเป็นต้นเพ่งฌานอยู่ในไพรสนคือป่าชัดที่รวบรวมของต้นไม้และเครื่องเถาหนาแน่นนี้กามโภคีบุคคลคือผู้บริโภคกามบางพวกยินดีเสียงตะโพนเสียงพิณและเสียงของบันดอกกลอง2หน้าขนาดเล็กความยินดีของพวกเขานั้นไม่ประเสริฐไม่ประกอบด้วยประโยชน์
ส่วนเรายินดีแล้วในคำสอนของพระพุทธเจ้ายินดีอยู่โคนไม้ถ้าพระพุทธเจ้าประทานพรแก่เราจะรับพรนั้นแล้วด้วยการถือเอากายคตาสติอันชาวโลกทั้งปวงพึงเจริญเป็นนิจพระเถระกล่าวถึงการไม่พิจารณาให้ดีก่อนติเตียนคนอื่นจึงกล่าวสี่คาถาว่าชนเหล่าใดถือรูปร่างเราเป็นประมาณและถือเสียงเราเป็นประมาณชนเหล่านั้นตกอยู่ในอำนาจฉันทราคะย่อมไม่รู้จักเราคนพาลถูกกิเลสกั้นไว้รอบด้านโดยไม่รู้ว่าภายในทั้งไม่เห็นภายนอกย่อมลอยไปตามเสียงโฆษณาเชื่อคำเชิญชวนคำร่ำลือแม้บุคคลผู้เห็นผลภายนอกได้ยินแต่สิ่งดีไม่รู้ว่าภายในไม่รู้ถึงสันดานเห็นแต่ภายนอกจึงปล่อยไปตามเสียงโฆษณาส่วนผู้ใดมีความเห็นไม่ถูกกั้นย่อมรู้ชัดภายในและเห็นแจ้งภายนอกเห็นความประพฤติผู้นั้นย่อมไม่ลอยไปตามเสียงโฆษณาทรงต้องการให้พวกภิกษุรู้ว่าพระภัททิยะเป็นพระอรหันต์แล้วสมัยหนึ่งท่านพระลกุณฑกะภัททิยะเดินตามข้างหลังภิกษุเป็นอันมากเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับในพระวิหารเชตวันพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นท่านเป็นคนค่อมมีผิวพรรณซามไม่น่าดูถูกพวกภิกษุดูหมิ่นครั้นแล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายเห็นภิกษุนั้นผู้เป็นคนค่อมมีผิวพรรณซามไม่น่าดูถูกพวกภิกษุดูหมิ่นกำลังเดินมาแต่ไกลอยู่ข้างหลังภิกษุเป็นอันมากหรือไม่ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าค่ะตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุนั้นมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากสมบัติที่ภิกษุนั้นไม่เคยเข้าแล้วไม่มีภิกษุนั้นทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ลำดับนั้นจึงทรงเปล่งอุทานว่ารสคืออัตภาพมีศีลอันหาโทษมิได้เป็นองค์ประธานศีลในอรหัตผลมีหลังคาคือบริขารขาวหลุดพ้นจากกิเลสแล้วมีกรรมคือสติอันเดียวแล่นไปอยู่เชิญดูรสหรืออัตภาพนั้นอันหาทุกข์มิได้มีกระแสตัณหาอันตัดขาดแล้วหางเครื่องผูกมิได้แล่นไปอยู่อัตถกถาเล่าว่าวันนั้นพระลักกุณฑกะภัททิยะและภิกษุเป็นอันมากไปบิณฑบาตในละแวกบ้านฉันเสร็จแล้วล้างบาตรใส่ถลกบาตรคล้องไว้ที่บ่าจีบจีวรพาดไว้บนบ่าซ้ายมีอิริยาบถหน้าเลื่อมใสมีในตาทอดลงเป็นเหมือนประกาศความไพบูลย์ทางสติปัญญาเหตุที่ท่านเดินตามหลังพวกภิกษุไปเข้าเฝ้าเพราะรู้ว่ารูปร่างกายของท่านเป็นที่ตั้งแห่งความดูหมิ่นหากเดินข้างหน้าก็จะถูกดูหมิ่นและล้อเล่นท่านไม่ต้องการให้พวกภิกษุปุถุชนบางพวกประสบบาปพระพุทธเจ้าตรัสเรียกภิกษุมาก็เพราะทรงดำริว่าภิกษุเหล่านี้ยังไม่รู้ว่าบุตรของเรามีอานุภาพมากจึงดูหมิ่นเธอซึ่งจะเป็นไปเพื่อสิ่งไม่เป็นประโยชน์เพื่อความทุกข์ตลอดกาลนานเราจะประกาศคุณของภิกษุนี้ให้ภิกษุทั้งหลายรู้จะปลดเปลื้องเธอให้พ้นจากความดูหมิ่นบรรดาสมาบัติทั่วไปแก่พระสาวกคือรูปสมาบัติอรูปสมาบัติพรหมวิหารสมาบัติ
นิโรธสมาบัติและผลสมาบัติที่พระละกุณฑกภัททิยะไม่เคยเข้านั้นไม่มีเลยอีกครั้งหนึ่งที่พระเชตวันวิหารนั่นแหละพระพุทธเจ้าตรัสให้ภิกษุมองดูพระละกุณฑกภัททิยะแล้วประกาศคุณเหมือนที่ตรัสข้างต้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบแล้วตรัสคาถาประพันธ์ว่าสัตว์ทั้งหลายจำพวกหงส์นกกระเรียนนกยูงช้างเนื้อฝานทั้งหมดนั้นย่อมกลัวราชสีห์ความเสมอกันในกายไม่มีฉันใดในหมู่มนุษย์ทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันถ้าคนหนุ่มมีปัญญาเขาก็ย่อมเป็นใหญ่ในมนุษย์เหล่านั้นไม่เหมือนคนพาลถือแต่ร่างกายเป็นใหญ่อีกครั้งหนึ่งพระเถระถูกพวกภิกษุและสามเณรปุถุชนล้อเล่นรังแกแต่ท่านไม่ได้แสดงอาการประทุษร้ายตอบพวกเขาเลยภิกษุทั้งหลายเห็นแล้วสนทนาชื่นชมแล้วกราบทูลให้ทรงทราบตรัสสอนว่าภิกษุทั้งหลายธรรมดาของพระขีณาสพย่อมไม่โกรธไม่ประทุษร้ายเพราะท่านเหล่านั้นไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนเป็นเช่นกับแท่งศิลาทึบแล้วตรัสพระคาถาว่าภูเขาศิลาล้วนเป็นแท่งเดียวย่อมไม่สะเทือนด้วยแรงลมฉันใดบัณฑิตทั้งหลายก็ย่อมไม่เอนเอียงในเพราะนินทาและสรรเสริญฉันนั้นอีกครั้งหนึ่งพระละกุณฑกภัททิยะเข้าไปอุปถากพระศาสดาแล้วเดินออกไปมีภิกษุผู้อยู่ป่าประมาณ30 รูปเดินสวนทางเข้ามาพระพุทธเจ้าตรัสถามภิกษุพวกนั้นว่าเห็นพระเถระออกไปจากที่นี่ไหมพวกภิกษุทูลว่าไม่เห็นแต่สามเณรรูปหนึ่งเดินออกไปตรัสว่านั่นไม่ใช่สามเณรนั่นเป็นพระเถระภิกษุเหล่านั้นทูลว่ารูปร่างเล็กนักตรัสสอนว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่เรียกว่าเถระเพราะความเป็นคนแก่หรือสักว่านั่งอยู่บนอาสนะของพระเถระส่วนผู้ใดรู้แจ้งสัจจะทั้งหลายแล้วเป็นผู้ไม่เบียดเบียนมหาชนผู้นั้นชื่อว่าเถระแล้วตรัสพระคาถาต่อไปว่าบุคคลไม่เชื่อว่าเป็นเถระเพียงเพราะมีผมงอกบนศีรษะผู้มีวัยแก่รอบแล้วเช่นนั้นเราเรียกว่าแก่เปล่าส่วนผู้ใดมีสัจจะเห็นอริยสัจสี่ธรรมะโลกุตรธรรม9อหิงสาอัปปมัญญาสี่สัญญมะศีลและธรรมะอินทรียสังวรผู้นั้นมีมนทินอันหยาบคายแล้วมีปัญญาเรียกเขาว่าเถระถึงความเป็นเอตทัคคะต่อมาพระพุทธเจ้าตรัสยกย่องพระเถระว่าภิกษุทั้งหลายพระละกุณฑกภัททิยะเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกของเราผู้มีเสียงไพเราะบทว่ามันชุดสารนังแปลว่ามีเสียงหวานเสียงไพเราะดังที่ท่านเล่าไว้เราบูชาพระพุทธเจ้าผู้สูงสุดด้วยเสียงอันไพเราะจึงได้ชื่อว่าเป็นความเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายที่มีเสียงไพเราะ